คนเกลียดลุงช่างป้าสวนผักเนี่ยบางทีก็เกลียดเข้าไส้เลยเกลียดจนไม่อยากเห็นหน้าน่ะบางคนก็ทำทีเป็นแบบยิ้มแย้มเหมือนไม่คิดอะไรแต่ก็แฝงด้วยมารยาก็เรียกว่าตีหน้าหลอกนะคนบางกลุ่มบอกบ้านสี่หลังเนี่ยรู้จักกันรู้กันลุงช่างยังคิดอยู่ว่าคนที่คิดแบบนี้ได้เนี่ยเขาเอาสมองส่วนไหนคิดเนาะว่าบ้านสี่หลังรู้กันลุงช่างได้ยินคนที่มาคุยด้วยนะครับบอกว่าเขาบอกว่าบ้านสี่หลังเนี่ยรู้กันนะสร้างเป็นเรื่องราวขึ้นมาให้คนสงสารสุดท้ายก็รู้กันโอ้ยคนที่คิดแบบนั้นได้นะครับไม่บ้าก็เกินบ้าแล้วนะครับคนหาอะไรนะครับจะหาความผิดนะมาให้ตัวเองนะครับเอาโทษประหารชีวิตมาให้ตัวเองนะครับ